พักจากงานหนักๆมาทำงานเบาๆบ้างครับลุยงานหนักมาหลายวันละพอเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือเครื่องไม้เครื่องมือมันก็เละเทะยังไม่ได้เข้าที่เดี๋ยววันนี้เก็บเศษไม้ เพราะว่าถ้ามุ่งทำแต่งานใหญ่อย่างเดียวเนี่ยพวกเศษพวกนี้เราจะทิ้งเราก็เสียดายเราก็เศษพวกนี้เดี๋ยวต้องมาเก็บเครื่องมือพวกนี้ครับเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่าทำยังไงไปดูกันคงทำแบบง่ายๆอ่ะคงไม่ยากหรอกเอาของที่มีอยู่แล้วก็มาใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองครับเก็บแล้วมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นใช้วิธีการง่ายๆครับใช้ของที่เรามีอยู่เนี่ยทำขึ้นมามันก็เรียบร้อยขึ้นเดี๋ยวมันจะรกอีกเมื่อไหร่ก็เอามาเก็บไว้ที่เดิมอย่างน้อยที่สุดมันก็มีจุดให้เราหาได้ง่ายขึ้นปกติลุงตุ้มเวลาใช้งานเนี่ยนะ
ก็เละเทะไปหมดนะวางทิ้งเกลื่อนไปหมดนะครับถ้ามันมีช่องมันนะเราเวลาเรามองอะอะไรที่มันหายไปเราก็จะรู้ฝากไว้ทำทุกวันรู้เพิ่มทุกวันครับ